เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของตูนบอดี้แสลมและก้อยรัชวินมาพร้อมทายาทลูกชายคนโตน้องทะเลและลูกสาวในท้องแม่ก้อยทั้งคู่ได้พาน้องทะเลทำกิจกรรมต่างๆอยู่บ่อยครั้ง และจะเห็นกิจกรรมว่ายน้ำดำน้ำท่ามกลางที่ท,ที่ทุกคนชื่นชมความเก่งล่าสุดเพิ่มอีกหนึ่งกิจกรรมให้ได้เรียนรู้คือการเรียนรู้การเกษตรโดยสาวกเอ้ยโพส์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัวแอดราทวินวงที่พาน้องทลายลงสวนตัวเองพร้อมข้อความบอกว่าเกษตรกรน้อยมาเก็บผักที่สวนครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยเก็บได้แค่มะเขือยาวกับกระเพราครับพ่อพ่อกับแม่แม่ตั้งใจสร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรให้กับลูกๆทั้งสองปลูก,ลกผักที่หนูและพ่อกับแม่ชอบกินอย่างแตงกวาฟักทองโหระพากระเพราพริกถั่วฝักยาวมะเขือเทศมะเขือยาวกระเจี๊ยบและอีกมากมาย ก่อนหน้านี้ปลูกแตงโมด้วยเพราะทะเลชอบกินมีลูกออกมาแล้วด้วยนะแต่ฝนตกหนักเลยตายหมดเลยพ่อกับแม่อยากให้หนูได้อยู่กับธรรมชาติและเห็นคุณค่าของเขาด้วยการลงมือทำด้วยตัวเองเดี๋ยวโตวอีกหน่อยแม่จะให้ทะเลปลูกผักและมาเก็บเองนะลูกหนูจะได้กินผักสดสดไร้สารพิษเลย